แล้วมันจะบรรลุอย่าว่าแต่80เกิน100ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะไปมองจุดอื่นจนเยอะเกินไปในเมื่อพีเนี่ยแต่ปฐมกาลบอกถึงยุคกลางยุคสุดท้ายเกี่ยวกับจิตวิญญาณของมนุษย์ทั้งนั้นใช่ไหมแล้วพระเยซูอีกมาสอนเราก็เกี่ยวกับจิตมันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลยเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราจะทำลายยังไงความยึดติดความบาปจิตวิญญาณที่ชั่วถ้าเราลบออกได้พูดว่าใครหลายคนก็พูดแล้วบอกว่าพระเจ้าตัดทางเรานะตัดทางผมก็พูดเหมือนอาจารย์นั่นแหละในพระคัมภีร์นะพระเจ้าจะบอกอะไรใครบอกทั้งความฝันและนิมิตใช่ไหมไม่ใช่ว่ามันตกหน้าแล้วลุกขึ้นมาคุยกันหน่อยนี่ไม่มีใช่ไหมล่ะก็ตอนนี้เราก็ต้องดูว่าการที่เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยพระเจ้าสอนให้เราคิดยังไงให้เรารักกันซึ่งกันและกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะร่วมนิมิตไปด้วยกันเราต้องมีเป้าหมายเดียวกันใช่ไหมครับเราต้องมีเป้าหมายเดียวกันเราเลิกซะพังกำแพงตากำแพงใจกำแพงหูกำแพงปากซะเพราะกำแพงพวกนี้มันกำแพงที่ใหญ่มากแล้วก็หนาด้วยนี่เลยครับเพราะฉะนั้นผมพูดตรงๆเลยผมไม่ได้มองกำแพงอื่นเลยผมมองกำแพงตัวนี้เลยเพราะถ้าเราสามารถทำลายได้หมดทุกอย่างเราร่วมนิมิตกันเขาเรียกว่าสุดยอดเลยใช่ไหมสุดยอดเลยเราจะสร้างอะไรก็ได้ผู้นำบอกให้สร้างอันนี้ถ้าเราพังกำแพงเราหมดได้เราก็สร้างได้หมดใช่ไหมกำแพงนั้นเราสร้างได้ใช่ไหมแต่สำหรับพระเจ้าก็บอกพระเจ้าก็บอกแล้วแม้กระทั่งภูเขาจะโยนไปลงทะเลได้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นกำแพงพวกนั้นไม่มีความหมายกำแพงมันอยู่ที่เราใช่ไหมตาหูคอจมูกใจเรายกไปซะใช่ไหมพระคัมภีร์ข้อใหญ่ๆเพียงแต่เราไม่ได้นึกถึงว่าความหมายคืออะไรใช่ไหมอย่างเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่าอะไรนะมาที่วันสำคัญนะผมถามว่าแล้วเป็นสำคัญนั้นน่ะที่พระเจ้าบอกพระเจ้าไม่มีวันเข้าที่สงบสุขของเราคือวันอะไรเราลองไปอ่านดูได้คือวันอะไรนี่แหละครับเพราะบางทีผมว่าอ่านแล้วผมว่าไม่เข้าใจว่าวันสำคัญของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกในพระคัมภีร์เนี่ยเราไม่รู้จักวันนั้นเลยแล้วทำไมพระเจ้าถึงบอกว่าเจ้าไม่มีวันที่จะเข้าที่สงบสุขของเราทำไมไม่คิดว่านั่นคือวันอะไรพระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้นสร้างโลกมาและทำแบบไว้ด้วยแล้วแต่เพียงแต่เราไม่เข้าใจว่าวันอะไรที่คือวันสำคัญแล้ววันไหนที่เราจะเป็นวันที่สงบสุขไม่ใช่วันตายนะไม่ใช่คิดผิดแล้วเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจวันที่หลวงพระเจ้าเนี่ยบอกไปเรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้นผมจะบอกคำเดียวว่าผมจะใช้คำของพระเจ้าว่าพระเจ้าแทนตัวเองจิตวิญญาณของเราถ้าเราได้หมดถ้าเราพังกำแพงในตัวเราเองนี่แหละครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าจะได้รางวัลสงสัยจะได้รางวัลแต่ยังไม่บอกนะครับยังค่ะยังเพราะมันยังไม่ได้เวลานะครับผมให้เอาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยว2 กลุ่มเดี๋ยวต่อหลังกินข้าวมันจะเหลืออีกกลุ่มหนึ่ง3 กลุ่มโอเคผมให้อีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับเราจะอีกกลุ่มหนึ่งมาพรีเซนต์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปคิดดูว่าจะพูดอะไรดีโอเคครับขออีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มไหนก่อนครับไม่ต้องแยกกันครับไม่ต้องแยกกันกลุ่มไหนครับเดี๋ยวกลุ่มที่2ก็บอกตามกลุ่มแรกนั่นแหละค่ะแนะนำกลุ่มนะครับแล้วก็กลุ่มเลวีนะครับกลุ่มเลวีขอบคุณพระเจ้าน้องงานของพระเจ้าก็เป็นเกียรติเสมอพี่น้องการที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นเกียรติที่พระเจ้ายกนะคะให้พรีเซนต์เรื่องอะไรนะคะเราได้อะไรหัวข้อนะเราได้จากคำว่ากำแพงเป็นครูใต้โลกนี้มีทำลายกำแพงเนาะแต่ที่เราได้รับฟังท่านอาจารย์จันทีพูดกล่าวหนุนใจเราด้วยแล้วก็ให้ข้อคิดในการที่เราจะมีกำลังขึ้นในการที่จะปลุกใช่ไหมอาจารย์จันทีบอกปลุกตัวเองขึ้น